สวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุตชี่7 ชิ้นด้วยกันนะคะอันนี้ซื้อมาจากตลาดเงินเดือนแล้วอ่ะกลับมาเลี้ยงเจ๊ทำไมชายบอกเขาจะบอกว่าชายบอกเขาอยู่ว่าเดี๋ยวพาไปไม่ใช่ชายบอกว่าเราจะไปทำไปได้ตังค์เขาบอกว่าถ้าใจหาเงินเดือนแล้วแม่จะกลับมาเลี้ยงเจ๊ทำไมเจ๊มาเล่นดีลงทั้งหมดมี7 ชิ้นเอามาดูเล่นด้านไหนแม่ดูมั้งเอามาเล่นดิอันนี้เป็นแซนด์วิชยาวเนาะอันนี้เป็นขนมปังแผ่นแพนด้าบานปวดตลอดโอ้โหน้ำมันร้อนเถอะโดนัทเทตตี้นะคะใครก็จะตรงก่อนดูลูกหนูดิเนี่ยใครจะจ่ายผสมมีโลเนี่ยชิ้นทรายสกุตชี่แฮมเบอร์เกอร์งาดำหัวดำเริ่มใหม่เดี๋ยวเสือผ้าที่ออกกระป๋อง6แล้วจะขึ้นม.1เลยยอมมันสั่งเนี่ยยอมยืนให้ป้าดูเลยป.2อันนี้เป็นสกุตชี่ลูกจะเป็นสกุตชี่ขนมปังหน้าหัวเราะเตะหัวตาหลอดตาเวลว้าวน้ำมีซ้ำแพ้มากอันนี้เป็นสกุตชี่ตาขี้เรียกว่าใครขี้เกียจน้องเรียกชิ้นตรงนี่นะคะก็มีทั้งหมด7 ชิ้นนะซื้อมาจากที่ตลาดนัดมา3 2โอ้โหตายเขาบ่นเหมือนเดิมอ่ะเอาเต็มเถอะเต็มเมื่อกี้ส่งหนีตับปีเอาไปเอาตัวไม่ใครก็สิขาได้บ้างเอาเนี่ยไม่ชอบบอกไม่ส่งไม่ชอบบอกโอ้ยทีไม่มีให้หรอกอยากกินไหม